การเนี่ย เคยครับ สงสารเลยอะไม่น่าดูเลยอะ ก็เราก็กลัวเหมือนกันนะฮะ พี่วิโรจน์ตอนปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ 46 ครับ โอ้โห ก็ยังถือว่าเป็นนักการเมืองที่วัยรุ่นถูกไหมครับ วัยรุ่น ไม่แก่มาก ทำไมจะไม่วัยรุ่นเขารู้ศัพท์ทุกอย่างเลยค่ะ ถือว่าร่วมสมัย เพราะว่าเรา ไม่ ก็ เด็ ถื ก อว่า ไปไม่แก่ไป ถือว่าเราก็เสพสื่อจากที่ทุกคนเขาเสพกันไง TikTok ก็เสพเนาะ อ่า แต่เราจะอยู่ในฐานะแบบคนดูมากกว่านะครับ ใช่ไหม แล้วพี่วิโรจน์คือรู้ศัพท์พวกวัยรุ่นได้ยังไงคะ วัยรุ่น คือถ้าเกิดคุณอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียนะ อ่า คุณก็ต้องแบบคุณก็รู้อยู่แล้วแหละเราก็สงสัยว่าเขาคุยอะไรคุณก็ดูเทรดเขารู้แล้วอ๋อมันหมายความว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันจะมีศัพท์อะไรที่พี่วิโรจน์แล้วแบบดูแล้วแบบงงคำกับคำ ว้าว อะไร ว้าว แบบ ที่แบบ ว้าว ว้าว เลยอะ ไม่มีนะเราก็ เพราะว่าทั ตาน ม หมด ทันเนาะ ทานหมด อ๋อยังมีศัพท์แบบที่เขานั่งถามคำตอบคำเนาะ อ๋อที่เป็นแบบว่าที่เป็น พี่ ศัพ กระ ท์ เทย ศัพท์ บอก พี่กระเทยบอก อะไรอย่างเงี้ย อ่า คือบางทีมันมาจากเพลงอะแล้วเราไม่ได้ฟังไง ห ใช่ นู ไหม อยู่ข้างพี่นะครับพี่ ให้ ให้ทายว่า ให้ทาย คำต่อไปคำ อ๋ อะไร อไทยแท้ไทยแท้ อ่า อะไรอย่างเงี้ยเราคุ้นพี่กระเทยบอกมันใช่หรือเปล่าเนาะเกิดพี่กระเทยไม่ได้บอกเนี่ยเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไปกล่าวร้ายเขาอีกใช่ไหมเขาว่ากังวลอีกอะ มันกลายเป็นซีเรียสไปหมดเลย ว้าวุ่นไปหมดเลย พี่วิโรจน์ครับผมมาเจอพี่วิโรจน์ก็คือพี่วิโรจน์เป็นนักการเมืองแล้วผมอยากรู้ว่าก่อนหน้านั้นพี่วิโรจน์ทำอะไรมาก่อน ทำงานบริษัททั่วไปเนาะก็คือก็ทำงานธุรกิจด้านร้านหนังสือ ร้านหนังสือ ร้านหนังสือ เปิดร้านหนังสือแล้วครับหรือว่า ครับก็เป็นบริษัทร้านหนังสือเราพูดชื่อก็ได้นะก็คือ C Education ก็คือ C Ed Book อ๋ Center อ C Ed ครับ Book ช่วงหนึ่งก็อยู่มา 16 ปีเนาะ ทำในตำแหน่งอะไรครับ ตอนนั้นทำทั้ง HR แล้วก็ไปดูเรื่องของการสรรหาสินค้าที่ไม่ใช่หนังสือมาขายในช่วงท้ายๆนะครับ แล้วก็ดูการตลาดด้วยส่วนหนึ่ง อย่างแรกเลยทำไมพี่ไปสมัครงานที่ซีเอครับ โอ้ แปลกมากนะ เพราะว่าอยู่ดีๆเราแบบเอ้ยเดี๋ยวเราเดินไปสมัครงานที่ร้านหนังสือดีกว่า ชอบอ่านหนังสืออย่างเงี้ย ชอบคืออย่างนี้ฮะทุกบริษัทนะมันต้องมีการวางระบบการทำงานใช่ไหมครับ C-Ed เนี่ยก็มาเป็นลูกค้าพี่ในการที่จะวางระบบ workflow ในการทำงาน ครับ ใช่ไหมการที่คุณเป็นร้านหนังสือเดี่ยวๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ได้ถูกไหมจะอินดี้ยังไงก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณจะขยายแบบ 300-400 สาขาเนี่ยมันจะต้องมีระบบละถูกไหมมันต้องมีระบบบางอย่างเนี่ยเราก็ไปช่วยเขาทำระบบตรงนั้น อ๋อไปช่วยระบบหลัง แสดงตอนแรกอยู่ที่อื่นมาก่อน ใช่ แปลว่าพี่จบมาร์เก็ตติ้งเหรอครับ วิศวะเลยฮะ จบวิศ โอ้ วะ วิศวะแล้วไปทำหนังสือโอ๊ะ ยุคนั้นมันคือเรารู้สึกไหมว่าวิศวะกับหมอมันครองเมือง มันครูมันครู พอใครที่แบบ จุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมาย ว่า ของเด็ก สอบเก่งหน่อยมีผลสอบดี เราไม่อยากใช้ว่าเรียนเก่งเลยนะคือผลสอบดีหน่อย อ่ะ คุณก็ไม่เลือกสอบหมอคุณก็เลือกสอบวิศวะ เข้าใจ ถูกป่ะ เพราะว่าความเชื่อเขาจะคิดว่ามันเป็นอาชีพที่ได้เงินเยอะ เป็น ลูกเราอะ ท็อปเทียร์ท็อปเทียร์ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ อ่า ตอนนี้วิศวะนี่แบบก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงอาจจะเงินเดือนเริ่มต้นอาจจะเยอะ แต่ว่าการเติบโตมันก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่านวัตกรรมมันไม่ค่อยมาแล้ว สมัยก่อนตอนนั้นผมเรียนวิศวะยานยนต์จำได้มันจะมีโฆษณาของที่เด็กหมุนปากกานะสักวันหนึ่งคุณอาจจะได้นั่งรถที่ผมสร้างก็ได้ อะไรอย่างนี้ ใช่ไหมมันก็มีความฝันคืออย่างนี้ คือต่อให้ฝันมันหลอกเราอ่ะ มันก็ยังมีความสุขที่จะฝันไง ถูกป่ะบางคนบอกว่าถูกคนอื่นหลอกอ่ะ มันยังดีนะ อย่างน้อยตอนที่เราถูกหลอกเรายังมีความสุขไงใช่ไหม ยังมีความหวัง คุณหลอกเราเว้ยหรือคุณจะคบใครอ่ะ ต่อให้เขาหลอกคุณอ่ะ ช่วงที่เวลาที่คุณถูกหลอกคุณยังมีความสุขถูกป่ะ ใช่ จะไม่อยู่ดีว่าเดินมาหาคุณกูไม่ชอบมึงหรอกไอ้ผิดหวังทันทีอ่ะ รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก อย่างน้อยบางคนบอก เป็นเพลง บางคนบอกโอ้แม่งผิดหวังร้องไห้ฟูมไฟายแต่อย่างน้อยตอนที่ถูกหลอกก็ยังมีความ มีความสุขและแฮปปี้อยู่ แล้วพี่วิโรจน์มาเล่นการเมืองได้ไงครับ หลัง จาก จาก ที่ ทำ C Ed Book เลย ตอนนั้นแหละครับพอ ครับ 16 ปีมันก็อิ่มตัวเนอะเราก็กะว่าจะออกมาทำนั่นทำนี่จริงออกมาเบรกเลย ครับ ว่างเลยกะว่าจะหาช่วงเวลาเบรกให้กับตัวเองเนาะสัก 3 เดือน แล้วคราวนี้พอมีพรรคอนาคตใหม่เขาตั้งใช่ไหมมันก็เป็นสมัครพรรคพวกก็ชวนกันมาเฮ้ยเรามาช่วยกันระดมความคิดว่าจะมีนโยบายที่รัฐบาลใหม่ควรทำบ้าง อุ๊ยแต่มันต้องมีจุดที่ จุดพีคที่แบบว่า จุ เรา ด สะ ที่ กิดเรา รู้ ใช่ไหม สึกว่าเราจะเข้าไปเล่นการเมืองอย่างผมอย่างเงี้ย จริงๆนะ ผมเป็นคนไม่ชอบการเมือง ไม่ใช่ไม่ชอบการเมืองนะพี่แต่ผมไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปอยู่ ไป ใน อยู่ การ ใน เมือง นั้น ถ้าเกิดบ้านเมืองอยู่ในสภาวะปกติโอ๊ตก็อาจจะไม่ได้เห็นพี่อยู่ในแวดวงนี้เหมือนกันนะ เพราะอย่างนี้คือสภาวะปกติมันพูดได้ว่าปกติดีหรือปกติไม่ดีถูกป่ะ ครับ คือปกติไม่ดีก็คือการเมืองก็เป็นของนักการเมืองกลุ่มก้อนทางการเมืองเท่านั้นใช่ป่ะ ครับ เราเองก็ไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปพูดอะไรก็อาจจะจับกลุ่มในร้านกาแฟด่าแม่งทำไมแม่งโง่อย่างนี้ทำไมแม่งอย่างนี้ เรา พวกเรานะพวกเรา ทำไมต้องสร้างใหญ่ขนาดนี้ทำไมมันต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นแล้วก็อาจจะเป็นคนแค่นั้นแล้วก็ไปทำชีวิตของเราต่อไปใช่ไหม ครับ แต่พอเราเจอแบบพรรคการเมืองที่เปิดการมีส่วนร่วมใช่ไหมแล้วแรกๆก็ไม่คิดอะไรก็ไปบ่นแม่งอะใช่ไหมแต่เฮ้ยพอบ่นแล้วมันเริ่มได้
ทำนั่นทำนี่จริงจังเนาะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นสสเนาะเพราะตอนแรกเนี่ยลำดับปาร์ตี้ลิสต์ก็อยู่ลำดับที่ 30 กว่าเนาะก็คือพูดตรงๆก็คือว่าเราก็ลงเอาไว้เพื่อว่าเราจะได้เป็นทีมงานซัพพอร์ตของพรรคเท่านั้นเอง ครับ แต่ว่าพอมาทุกอย่างมันมาจากการเลือกของประชาชนพอโอกาสมันมาที่เป็นคนแปลกครับคือว่าอะไรก็ตามที่เราได้มาเนี่ยไม่ว่าจะได้มาด้วยความฟลุกหรือความพยายามก็ตามเนี่ยถ้าได้มาแล้วเนี่ยมันต้องทำให้ดีที่สุดมันเหมือนฟุตบอลอ่ะลูกอยู่ดีมงมาจากไหนก็ไม่รู้มันเข้าตีนเราพอดีอ่ะ ยิงซะหน่อย เพราะ นะ ว่าจังหวะ กูก็หัว 20 กว่าหลานมันต้องใส่เต็มข้อให้เข้าสามเหลี่ยมให้ได้ถูกป่ะมันก็ตอบไม่ได้เนาะใช่ไหมพอมีโอกาสเราก็ทำงานเรื่อยมามันก็เครดิตมันก็มาจากการที่เราทำงานดีอะไรประมาณนี้เรายิ่งแต่เรียกว่าดีเลยเรียกว่าเราตั้งใจดีกว่า ครั้งแรกที่ได้เป็นสสตื่นเต้นไหมครับพี่วิโรจน์ ตื่นเต้นมากนะ ตอนแรกพี่ลงเขตก่อนนะครับหรือว่าลงไป ไม่เลยลงปาร์ตี้ลิสต์ ลง party แล้ว list ก็ เลย คิดในใจเลยชิบหายแล้วทำไงดีวะ จากคนธรรมดาเป็นสสนี่มันงงมากนะ มัน ผ ต้อ ม ง ว่า ทำยังไงทำ การ อะไร พูดการจา ทำยังไง เนาะการพูดการจา คราวนี้เราก็ต้องไปนั่งดูนักการเมืองเก่าๆตอนอภิปรายดูศึกษากฎหมายต่างสังเกตไหมว่าแรกๆตอนอนาคตใหม่ที่จะไม่อยู่ในสารระบบไม่อยู่ในเฟรมเลย มันเหมือนกับฟุตบอลเคยเป็นว่าเราเปรียบเทียบเหมือนทีมอะคือเราเหมือนแอนดรูว์โรเบิร์ตสันน่ะคุณก็ต้องอยู่ในสนามซ้อมไม่ได้อยู่ดีคุณแบบใช้คำว่าใช้ตรงเสลออะคุณจะไม่เข้าใจแท็กติกคุณจะไม่เข้าใจเกมคุณยังไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไง คุณก็วิ่งพลาดในสนามอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สแตนด์เอาท์ออกมาสักที เราก็ต้องดูแล้วก็หาจังหวะที่มันคิดว่าเป็นสนามเล็กๆพอเหมาะกับเราในการพูดเรื่องเล็กๆการตั้งกระทู้ถามเรื่องเล็กๆ เริ่มไปเล่นแบบถ้วยลีกครับก่อนเล่นเป็นตัวโรเทชันก่อน จูเนียร์ก่อนจูเนียร์ก่อน แล้วคราวนี้ก็คุณไหมสิริกัญญาใช่ไหมก็เป็นคนที่เป็นเหมือนแบบโค้ชแล้วก็เฮ้ยอันนี้มันได้นะก็เลยเสนอมันก็มีกระบวนการกลั่นกรองมาเลยว่าเฮ้ยวาระสำคัญนี้ลองให้พี่วิโรจน์พูดบ้างดีไหมอะไร เขาต้องเลือกคนด้วยเหรอครับ แล้วจังหวะที่พี่วิโรจน์ต้องไปพูดอะไรบางอย่างสักครั้งแรกเนี่ยพี่ไม่ตื่นเต้นหรอ นี่แบบพวก แบบในฐานะนักการเมือง ใน ในฐา ฐา นะ นะ สส แบบในฐานะที่เราได้มาแล้ว ถ้าพูดในฐานะนักการเมืองนะคุณอาจจะรู้สึกเครียดนะแล้วคุณพยายามจะปรุงแต่งคุณจะวอนนาบีคุณพยายามจะทำตัวให้เท่แต่ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เคล็ดลับของพี่คือเวลาคุณจะพูดอะไร คือความเป็นผู้แทนราษฎรอ่ะคุณต้องพูดแทนความรู้สึกของคนนั้นอ่ะอย่างเช่นตอนที่ผมพูดเรื่องถึงโควิดอ่ะคุณต้องคิดถึงคนที่ติดโควิดแล้วแบบแม่งมืดแปดด้านจริงอ่ะเราอย่างไรอ่ะถูกป่ะเราก็ต้องไปทำกันบ้านถูกป่ะทำกันบ้านไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลนะแต่ที่สำคัญคือเก็บเกี่ยวความรู้สึกของเขาอ่ะคุณต้องเป็นผู้แทนที่สะท้อนความรู้สึกไม่ใช่สะท้อนข้อมูลยุคนี้ข้อมูลมันเต็มไปหมดแล้วน้องรอยเนาะคุณเข้าอินเทอร์เน็ตคุณเซิร์ชได้อยู่แล้วถูกป่ะแต่ไอความรู้สึกเขาเดือดร้อนมากนะเว้ยอย่างเงี้ยจะทำยังไงแต่คุณก็พูดมากในสภาก็ไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องทำด้วยข้อบังคับบางอย่างที่ทำให้คุณสะท้อนอารมณ์ได้แบบเต็มที่ที่สุดภายใต้ข้อบังคับของมันนะแล้วพอคนฟังแล้วนี่มันพูดแทนใจเราเนาะพูดตรงกับสถานการณ์กับความรู้สึกใช่ไหมเขาก็จะฟังเรามากขึ้นแล้วเขาก็จะไปเก็บเกี่ยวข้อมูลที่เราเสิร์ฟเข้ามาแล้วยุคนี้มันมี user generated content เนาะถ้าเกิดเราพูดได้ตรงใจคนเขาก็จะผลิตคอนเทนต์นั้นต่อ มันก็เป็นมีมไงพี่ ก็เอาไปสปินต่อ พี่กำลังจะบอกเลยว่าพี่นี่ เป็นมีมเยอะมาก ในสภา คนขยัน มีมเยอะที่สุดละ ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าดาวสภา ดาวสภา พี่ดาวสภา อันนี้คือมีมเยอะที่สุดแล้ว อีกอันหนึงที่พลอยรู้สึกได้คือพี่วิโรจน์อะคุมอารมณ์ยังไงอะแบบบางทีอะมีฝั่งแบบคนอื่นพูดกลับมากระแทกเราอย่างเงี้ย แบบประท้วงแบบอะไรอย่าง หรือ เงี้ อะไร ย อย่างเงี้ยแล้วเราคุมอารมณ์ยังไงอะวะ หลังๆก็คุมไม่อยู่นะ พี่วิโรจน์ผมพูดจริงนะบางทีผมดูประชุมสภานะ เพราะ ผมแม่งอยากจะเคลื่องรีโมทหลายรอบมากเลย ภาพที่เราเห็นเป็นภาพของการพูดของคนที่เปิดไมค์ถูกปะ ครับ แต่บางครั้งเนี่ยที่เราน็อตหลุดเนี่ยมันก็มีสภาพของคนที่ไม่ได้เปิดไมค์ที่เราเห็นอาการของคนที่ไม่ได้เปิดไมค์อ่ะส่วนใหญ่เราไม่ได้น็อตหลุดจากคนที่เปิดไมค์หรอกครับเราจะน็อตหลุดจากคนอื่นที่ไม่เปิดไมค์อะ เขาก็คือแบบด่ากันแบบโบกเวกอะไรอย่าง ตอนหลั เงี้ ง ย เราบางทีเราก็เห็นเกมการเมืองที่ทำไมมันต้องทำถึงขนาด มัน นี้ เกมเนาะมันแบบ ถูกไหมมันดูแล้วมันทำไมมันไม่ตรงไปตรงมาเนาะแล้วเราก็รู้สึกหงุดหงิดเนาะทำไมเราต้องปั้นหน้าถูกไหมแต่สุดท้ายหลายครั้งถ้าเราคุมอารมณ์ไม่อยู่เราก็จะน็อตหลุดอ่ะถ้ามันหลุดจริงๆนะมันก็เหมือนกับนักฟุตบอลที่อยู่ดีไปย่ำเขาแล้วโดนใบแดงอาบน้ำก่อนเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราคุมอารมณ์ที่ดีเราก็จังหวะมึงดึงเสื้อกูก็ลากไปล้มในเขตโทษแล้วก็เอาจุดโทษดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็ต้องความผิดพลาดเราก็ต้องเรียนรู้เนาะ ตอนที่เราเข้าไปอยู่ในสภาครับพี่วิโรจน์มันต้องมีเทคนิคมันต้องมีอะไรไหมที่ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดมันจะน่าสนใจแล้วก็จะทำให้คนแบบเห็นด้วยไปกับเราสิ่งที่เราพูดอะไรเงี้ยพี่ ผมว่าข้อมูลก็ต้องมี
ความรู้สึกต้องได้ หลายคนเนี่ยเวลาที่พี่จะพูดอะไรก็ตามนะพี่มักจะถามว่าเราต้องการให้คนฟังรู้สึกยังไงก่อนรู้สึกขำแต่บางครั้งเราปลาใสคุยกับสมาชิกพรรคก็อยากให้รู้สึกขำแล้วก็พูดให้เขารู้สึกขำเราก็ต้องหัวเราะให้อร่อยถูกปะหรือถ้าเกิดเราต้องการให้เขารู้สึกแบบรู้สึกคับแค้นมันก็ต้องสะท้อนอารมณ์ที่คับแค้นตรงนั้นออกมา แน่น ถู ออก ปะ มา ใช่พอคนเรามีอารมณ์ร่วมกันมีเอมพาธีเข้าใจอกเขาเข้าใจอกเราสารมันส่งไปง่ายถูกปะแต่ถ้าเกิดคุณพูดเอาหล่อถูกปะทุกอย่างเป็นเหมือนเป็นทางการเหมือนเปิดสคริปต์แล้วอ่านนะ ข้อมูลมันอาจจะแน่นนะแต่ว่ามันอารมณ์ไม่ได้ น้ำเสียงด้วย มันดูไม่จริงเท่าไหร่ ใช่ป่ะ แสดงว่ามันเป็นเหมือนอารมณ์นักแสดง ต้องขึ้นเวทีอย่างนั้นเหมือนกันนะหรือศิลปินที่ต้องขึ้นเวทีเหมือนกันนะเข้าใจป่ะคือถ้าอยู่จะร้องเพลงอะไรก็ตามอ่ะถ้าอยู่ไม่มีอารมณ์ตรงนั้นนะคนก็ไม่รู้สึกเนี่ย พี่วิโรจน์ครับอะไรที่พี่รู้สึกว่ากฎในสภาที่เรารู้สึกโคตรงี่เง่าเลยพี่ โอ้ย ผมอยากรู้มันจะต้องมีกฎที่รู้สึกเฮ้ยมันมีกฎอย่างนี้ได้ยังไงวะ มันมีทำไม มันมี วะ ทำไมวะถ้าอยู่ในสภาเป็นสสนี่คือ สองรอบแล้วป่ะครับ 2 สมัย สอง สมัยกว่า จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่มันงี่เง่านะเพียงแต่คนน่ะใช้มันในทางงี่เง่ามากกว่า ๆอ๋อกฎเนี่ยไม่ได้มีปัญหา กฎไม่ได้มีปัญ ปัญ หา หา หรอก อยู่ที่ยูเซอร์ ก็คือแท็กติกอ่ะคือเอาตัวอักษรมาแบบมาบิดมาเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย ทวิสต์คำ ใช่ไหมหรือเอาง่ายๆอย่างข้อบังคับที่ประท้วงกันอย่างเงี้ยที่วนเวียนซ้ำซากอะไรอย่างเงี้ยที่มันก็ใช้ข้อบังคับข้อที่ 69 อย่างเงี้ย มันคืออะไรครับ ทวงเวลาคือคุณรู้ว่าสมัยก่อนทำไมคนเขาถึงต้องประท้วงกันรู้ป่ะบางทีคุณเคยเห็นว่าทำไมเขาประท้วงด้วยเหตุผลงี่เง่าที่เคยรู้ว่า ประท้วงทำไมวะ แล้วมึงไม่อายคนอื่นเหรอวะ ครับ สมัยก่อนเวลาคุณดูนักการเมืองพูดเฮ้ยไอคนที่มันพูดเข้าเขาเว้ยเฮ้ยกำลังเข้าได้เข้าเข็ม สมัยก่อนมันไม่มีการดูย้อนหลังนะถูกป่ะมันไม่มี YouTube ไม่มีแล้วจะทำไงให้คนดูหรือประชาชนเขาเลิกดูโอ๊ตอะประท้วงเรื่อยๆจนคนรำคาญ แม่งเรื่อยๆขัดแม่งเรื่อย ขัดแม่งเรื่อยๆจนพลอยบอกกูเลิกดูแม่งก็ปิดแล้วกูไปดูอย่างอื่น แล้วทำไงฮะพรุ่งนี้สิ่งที่โอ๊ตพูดอาจจะเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากมันการคอร์รัปชันที่อยากจะ ๆแฉอยู่ แฉมากพรุ่งนี้ก็เหลือแค่พื้นที่ อะไรล่ะหน้าหนังสือพิมพ์เล็กๆถูกป่ะซึ่งใช่ป่ะ เทคนิคเป็นเทค แท็ก นิ ติ ค กแต่ถ้าพูดถึงเรื่องประท้วงนะหลังๆเขาก็เลิกประท้วงแล้วนะเพราะว่าคุณเจอแบบ เพราะเขารู้ว่าไปดูย้อนหลังได้ เราดูย้อนหลังได้แล้วเดี๋ยวนี้สำนักข่าวแต่ก็มีแบบเวอร์ชั่นตัดประท้วงเลยนะ แม่งตัดออกไปเลย แล้วไปชนคลิปให้ ก็เรียบร้อยก็ชนคลิปให้เรียบร้อยก็แต่แล้วคนก็ไม่ค่อยประท้วงละ พี่วิโรจน์ครับในฐานะที่พี่วิโรจน์ไม่เคยเป็นนักการเมืองเลย อ่าฮะ แล้ววันนี้มาเป็นนักการเมืองไทยจากที่เราไม่ได้เข้าไปอยู่กับมันนะพี่จนมาอยู่กับมันการเมืองไทยในสายตาพี่วิโรจน์มันเป็นไงบ้างครับ ไอ้คำว่าประชาธิปไตยที่เราได้ยินเนาะมันก็จะเป็นแบบ มันมีอยู่จริง นี้ ไหม ไปสักพักหนึ่ง ครับ แต่คำว่าประชาธิปไตยมันแย่อย่างหนึ่งนะมันเป็นศูนย์รวมของความผิดหวังนะคืออย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆคุณต้องเข้าใจจริง อะ สมมติอยู่ดีเราบอกเรา4 คนเนี่ยเราบอกเราอยากจะไปกินอะไรโหวตดีไหมอ้าวมันต้องมีคนผิดหวังถูกปะหรืออย่างน้อยเอาไว้นะเราประชาธิปไตยโอ๊ตอยากกิน5 อย่างได้กินอย่างหนึ่งพี่อยากกิน3 อย่างได้กินอย่างหนึ่งพลอยอยากกิน2 อย่างได้กินอย่างหนึ่งพีทอยากกิน6 อย่างเลย เอาทุกอย่าง ได้กิน4 อย่างโชคดีหน่อยแต่มันเป็นระบบเฉลี่ยทุกเฉลี่ยสุกอะแต่ทุกคนบ่นได้หมดใช่ไหมโอ๊ตก็บอกว่าแม่งอยากกินไปต้อง4 อย่างแม่งได้อย่างเดียวเองเหรอวะใช่ไหมแต่มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละแต่ถ้าเกิดเผด็จการมันง่ายไงเฮ้ยผม กินรวบหมด ก็กูสั่งแล้วกูสั่งแล้วมึงเดินไปฉี่กู พวก สั่ง มึ แล้ ง ว สั่งหมดแล้วพวกมึงมีหน้าที่แค่ต้องกิน มันก็มุดภาพพี่กับพีทอยู่ตอนโต๊ะณตอนนั้นก็จะได้ประโยชน์แบบ 100% ถูกป่ะแต่บอยกับ ได้แดกสิ่งที่เราชอบ พลอยกับโอ๊ตหายไปไหนก็ไม่รู้มาช้าเรียบร้อยก็ อดแดก แล้วคนอย่างกูได้เลือกแค่2 อย่างที่คิดไว้ในหัวคือได้กินไม่ได้กินเลยทั้ง2 อย่างเลยนะอย่างนั้นก็จบ ทุกคนก็เลยแบบบางครั้งในบางช่วงเวลาก็เลยเชื่อเรื่องเผด็จการแบบคุณอยู่ฝ่ายเดียวกับเขาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่กับพีทเริ่มแตกคอกันเมื่อไหร่ปุ๊บพี่มีอำนาจเหนือกว่าพีทอาจจะซวยแล้วถูกป่ะดังนั้นเนี่ยมันเป็นระบบที่มันเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขแล้วก็ไม่มีใครสมหวัง 100% แต่มันไปด้วยกันได้ ความผิดหวังที่ไปข้างหน้าได้ แล้วในพาร์ทของการเมืองจริงๆครับมันเทามันขาวมันดำมันเหมือนที่เรา ทุกอย่างมัน คิดถึง ก็ ตอนเด็กๆ ทุกอย่างมันก็มีทั้งเทาแก่เทาอ่อนขาวดำไม่มีหรอกในโลกใบนี้เนาะมันจะมีมนุษย์คนไหนแบบเฮงซวยได้ 100% มันก็คงไม่มีขาวสะอาด 100% ก็ไม่มีมันก็แล้วแต่ว่าเทาอ่อนเทาเข้มเนาะแล้วก็อย่างคำว่าการเมืองเนี่ยมันกลายเป็นคำเชิงลบไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
เช่น เราพูดถึงการเมืองทุกอย่างไม่ โอ้ดูแล้วจะลบเนอะ ในกระถิบไปหมด แต่จริงๆแล้วแต่ผมเข้าใจนะเพราะว่าแต่เดิมการเมืองมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของคนกลุ่มหนึงแต่ถ้าเกิดการเมืองเป็นเรื่องของประชาชนเมื่อไหร่แล้วมีการมีส่วนร่วมมันจะเป็นเรื่องปกตินะ เราพูดเรื่องการเมืองเยอะเรามาพูดเรื่องส่วนตัวพี่วิโรจน์ดีกว่า พี่วิโรจน์ทุกวันนี้มีครอบครัว มีฮะ นะครับ ก็มีลูกสาวที่น่ารัก1 คนครับ นี่ ว้าว อายุเท่าไหร่ล่ะคะ ตอนนี้10 ขวบครับ โอ้แล้วเขารู้ไหมว่าคุณพ่อเขาเป็น เป็น ดาวสภา เป็นแบบ คุณพ่อเขาเป็น คนมีชื่อเสียง รู้ฮะ เป็นแบบ ตัวด่า มีเมเกอร์ เป็นมีเมเกอร์ รู้ ตัวด่าของสภา รู้แต่ว่าเขาก็เฉยๆนะเขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบเขารู้สึกแบบเหมือน ไม่ได้ ทั่ว รู้ ไป สึก อ่ะ พิเศษ ใช่ไหม แต่เพื่อนลูกน่าจะรู้สึกพิเศษว่า เพื่อนลูกก็อาจจะถามหน่อยว่า เพื่อน เขามีมาถาม มีเขาก็ถามว่านี่คือพ่อเธอหรือเปล่า เพื่อนกูเป็นลูก แต่ว่าลูกผมนี่แบบเขา ส ก็ ตรอง เขาก็บอกว่าเขาก็ต้องตอบแบบสงวนท่าที อ่า พ่อสอนมาดี เพราะเราไม่รู้ว่าเขาชอบพ่อเราหรือ ห เป รือ ล่า เราเกลียดเขาอาจจะโดนต อย่าออกตัวแรงใช่ไหม ตัวแรง โดนตก แล้วเรา ใช่เลยเอานั่นแหละกูตามหามึงมาตั้งนานแล้ว กลัว แต่ว่าครอบครัวก็สนับสนุนใช่ไหมครับพี่วิโรจน์ให้เล่นการเมือง จริงๆนะฮะก็ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสนับสนุนคืออย่างนี้ เขาเป็ ก็ น ต้อง ห่วง ยอมรับว่า เขาเป็นห่วง ความ กก เสี่ยงอ่ะมันตกอยู่ที่ตัวเราใช่เขาก็เป็นห่วงนะ อืม ส่วนสองก็คือว่าทุกคนมันก็สูญเสียความเป็นส่วนตัวเนาะ อืม อ๋อ อืม แล้วเขาก็กลัวว่าเอาง่ายๆมุดอยู่ดี เราจะทำอะไรก็ถูกจับจ้องมากแล้ว อืม จำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เคยมีการเปิดเผยว่าก็มีเจ้าหน้าที่ลึกลับมาตามลูกตามเราใช่ไหม เนี่ยพี่กำลังจะถามเลยว่าพี่โดนอะไรอย่างงี้บ้างปะ ก็ครั้งหนึ่งเคยโดนแต่ก็ ขู่ แล้ว อะไรอย่าง แล้ งี้ ว ปะ แล้วก็ยุติกันไปพอถูกเปิดเผยเปิดโปงก็คงเลิกแต่ไม่รู้จะตามทำไมนะคือคนพวกเนี้ยเขาจะมีความเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะต้องมีคนบงการ อืม อยู่ดีๆคนอย่างวิโรจน์จะหาเหาใส่หัวทำไมนะ มันจะต้องมีคนบงการ แล้วเขาก็ตามพี่อะวิ่งไปพี่วิ่งตอนเช้าเขาก็วิ่ง แล้วก็พี่เป็นคนที่น่าเบื่อมากนะคือรูทีนซ้ำๆ มันก็คงงงว่าเมื่อไหร่มึงจะไปพบกับซัมบาดี้สักทีนะก็มันก็ไม่เจอ ไม่ได้ ก็เป็นอย่าง เจอ เงี้ย ใคร แล้วก็เลิกตามกันไปเองเนอะ รูทีนพี่เป็นยังไง รูทีนนะครับ ตอนเช้าตื่น รูทีน มา ตอนเช้าแต่เดินมันก็จะไปเดินที่สวนหลวงร9บ้าง ครับ นะครับ อ่า ไปที่บึงหนองบอนบ้างแต่ตอนเนี้ยเป็นไม่มีวินัยละตื่นสายละ นะครับแล้วก็พอเครียดก็ไม่ค่อยได้ไปเนอะสองก็กินข้าวเช้าปกติครับ แล้วก็ดูข้อมูลของคนที่ส่งเข้ามานะครับมอบหมายงานให้ทีมงานลองไปคุยลองไปสืบ เรื่องร้อ ข่าง ว เรี ดู ยน ซิ ต่าง เชื่อไหมว่า 10 เรื่องที่เข้ามานะจะมีประมาณสัก2 เรื่องเท่านั้นอ่ะที่อาจจะมีเนื้อมีหนังหรือมีข้อเท็จจริงเนาะครับแล้วมี 6 จาก 10 บางครั้ง น้ำ เป็นเรื่องของบางทีมันไม่ใช่น้ำในสุดน้ำเรายังเข้าใจเนาะ อ่า น้ำบางทีเรายังเอาไปหาต่อได้เนาะแต่บางทีมันเหมือนกับวางเบ็ดเลยอ่ะคือเอาข้อมูลที่มันอาจจะไม่จริง เป็นการใส่ร้ายอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าเป็นข้อมูลฝ่ายเดียวเนาะ ๆยืมมือเรา เราก็ต้องตรวจสอบดีๆเหมือนกันเนาะเพราะบางครั้งถ้าเราผิดพลาดไปเนาะเราก็จะโดนกล่าวหาอีกว่า ไป มั่วนี่หว่า มั่วหรือว่า อืม ฟังความข้างเดียวถูกป่ะแต่พอเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราก็รอบคอบมากขึ้นเนาะ ส่วนใหญ่ส่งมาในไหนพี่ Facebook บ้างนะครับส่วนใหญ่เป็น Facebook ส่งมาเป็นจดหมายก็มี ส่งมาเป็นตั้มไดรฟ์ก็มีแถมไวรัสมาบ้างก็มี เปิดเราก็อะไรวะเป็นไฟล์แปลกๆเราก็ไม่กล้าเปิด .exe อีกเรามันไม่น่าใช่ เสียวๆอยู่เสียวๆอยู่ ไม่น่าใช่แล้ว แถมไวรัสมาอีก เราก็ไม่รู้นะแล้วก็ไปนัดประชุมนัด อ่า พบนัดอะไรก็แล้วแต่ถ้าใครที่มีมูลก็นัดพูดคุยเนาะถ้ากลางค่ำกลางคืน เวลาขับรถกลับนะก็จะฟัง YouTube ตอนนี้ที่ฟังอยู่ทุกวันนะคือฟัง The Ghost นะ ว่าแล้วว่าต้องฟังผีแน่นอน เฮ้ยมันไม่หลับ มัน แรกๆฟังที่ โฟ ว่า กัส มันไม่หลั มันโฟกัส บมันโฟกัสแล้วคุณอ่ะจะไม่กล้ามองกระจกหลัง คุณจะมองแต่กระจกหน้า คุณจะไม่วอกแวกไปมองซ้ายมองขวาเลยนะ แต่ว่าช่วงเวลาใกล้ๆบ้านก็จะเปลี่ยนเป็น The Diver บ้างเป็นเสือร้องไห้มาที่มันดูเอนเตอร์เทนหน่อยอะคือไม่ต้องโอ้โหคุณผีจนถึงบ้าน มันก็จะรู้สึกวิวถูกไหมเฮ้ยเรารู้แล้วเราเปิดแผนที่รู้ดิเหลือ15 นาทีเหลือ20 นาที โอเค จะถึงบ้านแล้ว เปลี่ยน เอามา The Driver มาดูแทนเอาเสือร้องไห้มาดูแทนก็ให้มันดูแบบเอนเตอร์เทนหน่อยหรือถ้าเกิดช่วงนั้นบอลแข่งก็เปิดบอลสลับบ้างไม่งั้นโอ้โหคุณหลอนจนถึงบ้านมันก็ไม่ไหวใช่ไหมผมจะแนะนำให้ทุกคนนะที่เป็นสอนให้ฟังเขาเรียบเรียงดีนะคือถ้าเกิดคุณเล่าเรื่องผีแล้วคุณเล่าแบบสับไปสับมานะมันจะจากความหลอนมันจะกลายเป็นความรำคาญใช่ป่ะ ผมว่าจริงๆ เรื่องผีกับอภิปรายมีความใกล้เคียงอะนะ ใช่ คนเล่าเรื่องผีเก่งอะ ลำดับเรื่องคุณต้องลำดับเรื่องนี้ในฐานะที่คนเล่าเรื่องนะแต่เราไม่เคยเจอเรื่องผีไงเราเลยไม่รู้จะโทรไปหารายการเขาได้ยังไง อ่า ก็เหมือนกับการอภิปรายนะสมมติอยู่ดีบอกคุณไปเจอบ้านหลังนึงที่เขามีประสบปัญหาว่าเขาไม่มีไฟฟ้าใช้ คุณอาจจะบอกแค่ว่ามีบ้านหลัง
หนึ่งครับคุณตาคุณยายไม่มีไฟฟ้าใช้อยู่แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนนะท่านประธานลองนึกภาพตามนะครับคุณตาคุณยายอยู่กัน2 คนคุณตาติดเตียง แล้วคุณลองคิดดูว่าติดเตียงเป็นแผลกดทับแล้วไม่มีไฟฟ้าใช้ คุณยายต้องถือพัดคอยพัดให้ตลอด เขาใส่เรื่อง มันเป็นลำดับเรื่อง แล้วมันเป็นภาพที่เราเห็นจริงๆอ่ะมันสะท้อนได้ดีกว่าบ้านหลังหนึ่งในชุมชนคุณตาคุณยายไม่มีไฟฟ้าใช้ถูกปะมันเหมือนผีเหมือนกันนะพี่แจ็คนึกตามผมนะครับจริงๆถ้าเกิดกูไม่นึกตามกูก็ไม่กลัวหรอกใช่ปะแต่พอคุณนึกตามมึงเมื่อไหร่ปุ๊บโอ้โหเฮ้ยมันทำไมคนหัวมันหลอนวะก็ลองคิดดูเดี๋ยวมันจะเล่าทำไมผมเปิดห้องเข้าไปในโรงแรมซ้ายมือก็จะเป็นราวไว้แขวนเสื้อนะครับ กินอับกินอับไฟสลัวแล้วก็มีกลิ่นอับแล้วปลายทางเราก็จะเห็นม่านแล้วมันมีแสงจากไฟหลวงแล้วเวลามันรถขับผ่านก็จะมีไฟแวบแวบแวบใช่ไหมครับแต่ตรงนั้นมันจะมีรถได้ยังไงพี่แจ็คเพราะมันเป็นทางลูกรังแล้วรถอ่ะมันขับไม่ได้ตรงนั้นมันเป็นป่าหมดเลยไฟมาจากไหนเห็นไหมแต่ผมมีเทคนิคนะคุณโอ๊ตเวลาคุณจะดูคลิปพี่แจ็คเนี่ยคุณดูไงว่าคลิปไหนหน้าผมพอเราดูจากยอดวิวนั่นก็ส่วนหนึ่งคุณกอไปตอนด้านหลังก่อนจะจบทุกคนเล่าจบนี้มันก็ประมาณนี้นะครับพี่แจ็คถ้าพี่แจ็คตอบว่าโอ้ยไม่ประมาณนี้หรอกครับ แต่ว่า ของแท้ คุณต้องดูอันนี้เลยของแท้ละเลย พี่วิโรจน์เคยดูคลิปที่มีคนโทรมาเล่าเรื่องผีให้อาจารย์วีระฟังมาครับไปหาดูตลกมาก เหรอ ตลกมากแล้วก็ถามว่าแล้วหนูเห็นเงาสลัวเงายังไงมันเป็นยังไงเราเดินไปดูไหมประตูมันเปิดเองได้ยังไงเคยฟังตลกมากเลยเนี่ย สรุปแล้วคือกูไม่ต้องกลัวผีแล้วจะมีชีวิตผมเนี่ยตอนก่อนไปแล้วกันผมเคยคิดในใจว่าโทรไปหาอาจารย์วีระดีกว่าเคยโทรไหมโทรไปโดยที่ไม่ต้องบอกว่าเป็นโอ๊ตปราโมชอ่ะผมเคย สนุกไหมครับผมเครียดมากครับ ผมเตรียมไปมากว่าเราคุณจะคุยอาจารย์ว่าคุณต้องเตรียมใช่ไหมตอนนั้นผมจะคุยเรื่อง SME เรื่องอะไรผมเตรียมมาผมทำกันบ้านอ่ะคุยอาจารย์ว่าคุณต้องเตรียมทำกันบ้านเราตอนนี้มีกี่รายแล้วมีหนี้ยังไงเราคุยผมอยากคุยจากว่าจะเป็นจริงจังเลยการคุยที่ดีผู้ฟังจะได้ประโยชน์อาจารย์วีระผมจำได้แกจำชื่อผมไม่ได้หรอกอ๋อเรื่องนี้เหรอให้คุณไปหาข้อมูลจากแบงค์ชาติมีโอเคสายต่อไปกูเตรียมตั้งนานเตรียมมาประมาณชั่วโมงกว่าคุณงานอาจารย์ให้โอกาสผมหน่อยได้ไหมขอผมอีกสัก15 วินาทีโอเคสายต่อไปเลยก็เป็นคลิปที่ผมดูย้อนหลังบ่อยนะแล้วบางทีถ้าดูใน TikTok คุณชอบดูอะไรผมน่าจะหาว่าผมโรคจิตนะผมชอบดูบีบสิวเฮ้ยเล็บขบมาไหมเล็บขบดีมั้งไหมเล็บขบมันเกินไปเล็บขบผมว่ามันเกินไปนิดนึงมันรู้สึกแต่ว่าคนชอบดูอะไรอย่างนี้พี่ทีพี่วิโรจน์วัยรุ่นเหมือนกันนะดูวัยรุ่นเลยเยอะนะให้คุณรู้ว่า TikTok หรือ Facebook หรือก็ตามนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสื่อที่ทำให้คุณเปิดเข้าสู่โลกเศร้าโศกไม่ใช่ครับจริงๆแล้วมันเป็นสื่อที่ขังคุณอยู่ในโลกของตัวคุณเพราะถ้าเกิดสมมติอยู่ดีคุณเซิร์ชเรื่องแต่งตัวใช่ป่ะมันจะมีแต่คลิปแต่งตัวแล้วคุณก็จะหลงคิดไปว่าเฮ้ยทำไมคลิปแต่งตัวมันเต็ม YouTube เต็ม TikTok ไปหมดไม่อัลกอริทึมมันอัลกอริทึมที่มัน personalize สื่อแล้วก็ส่งสื่อที่คุณชอบดูให้คุณจนทำให้คุณรู้สึกหลอกตัวเองว่าเฮ้ยคุณเนี่ยแม่งทั้งโลกใบนี้แม่งมีแต่คลิปแต่งตัวหรือคลิปทำไมเดี๋ยวนี้คนมันชอบดูคลิปบีบสิวกันจังวะปรากฏผมถามมันก็มีแต่ผมกับพีทเนี่ยใช่ไหมเรื่องเราดูมันก็ฟีดมาให้เราอยู่เรื่อยถูกไหมวันนี้พี่วิโรจน์มาทำอะไรที่รัฐสภาครับวันนี้เหรอฮะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปทำงานต่อในหน้าที่ของสส1 วันพี่ไม่ต้องทำงานอะไรบ้างครับส่วนใหญ่นะครับก็จะมีญัตติหรือว่ามีเรื่องที่เรียกว่ามีเรื่องที่เขาหารือกันในสภาถ้าเป็นเรื่องที่เราสนใจเราก็เข้าไปแลกเปลี่ยนพูดคุยนำเสนอแนวทางออกนะครับมันก็มีการพิจารณากฎหมายเรื่องนี้สำคัญมากนะครับสำคัญกว่าญัตติอีกเช่นมีการแก้ไขกฎหมายเขาก็จะแก้ไขแล้วก็ผ่านการเห็นชอบในสภานี่แหละครับแล้วเดี๋ยวนี้กฎหมายสำคัญมากนะเพราะอะไรรู้ไหมประชาชนจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ถูกไหมแต่ตอนนี้มันด้วยความเป็นโซเชียลมีเดียเวลามีกฎหมายสำคัญที่มันกระทบกับประชาชนใช่ไหมเข้าถูกปะเอาง่ายๆตอนนี้เรามีความพยายามจะแก้พรบสถานบันเทิงอยู่มันโคตรเก่าแล้วเราอย่าพูดเรื่องโซนนิ่งคือเวลาเราพูดเรื่องนี้มันพอเราพูดเรื่องความดีความชั่วมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่หรอกคุณจะแก้ให้สถานบันเทิงเปิดได้โดยที่ไม่มีโซนนิ่งเหรอผมบอกว่าถ้าคุณถกเรื่องโซนนิ่งกันนะสนุกเลยผมว่าเข้าศาลเนี่ยผมต้องย้ายตำรวจตรงนั้นทั้งโรงพักเลยตรงนั้นใกล้วัดไหมใกล้โรงเรียนไหมใกล้สุดท้ายเรื่องโซนนิ่งมันอาจจะไม่จริงไงถูกป่ะหรือเอาง่ายๆวัดปทุมวนารามอย่างนั้นร้านเบียร์ที่อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ต้องปิดไหมโดนหมดเลยไหมโดนหมดแต่ถูกป่ะคือคราวนี้ผมว่าแล้วคุณห่วงเรื่องอะไรมากกว่าคือคุณห่วงว่าไม่อยากให้เด็กไปใช้บริการคุณออกกฎหมายกำกับไม่ให้เด็กเข้าไปใช้บริการสิคุณลงโทษสถานบันเทิงที่ปล่อยให้เด็กเข้าไปอย่างหนักสิยึดใบอนุญาตสิถูกป่ะแล้วอย่างไอ้ที่แบบว่า
ขายเบียร์ห้ามช่วงเวลานี้ นี่ ช่วงเวลาเนี้ย พูดเลยบอกว่า คุณรู้ว่าแต่เดิมอ่ะเคยถาม ฝรั่ง คุณเคยตั้งคำถามว่าทำไมมันต้องห้ามช่วงเวลา ผมอยากรู้เหมือนกันครับ อันนี้ไม่แน่ชัดแต่มีคนเล่าให้ผมฟังว่า เริ่มต้นมาเพื่อแค่นี้สมัยก่อนนะมันมีข้าราชการบางกลุ่มในยุคอดีตนะไม่ใช่ตอนนี้นะ ครับ ก็เอาเวลาช่วงเนี้ยแอบหนีงานไปซื้อเหล้ากิน อ๋อ แค่นั้นเองแล้ว แต่ ก็เล ว่าย ผม ก เรียก ลาย ว่าครึ่งท่อนครับครึ่งท่อน แล้วก็ครึ่งท่อนแล้วก็มาซื้อแล้วก็เลยแทนที่คุณจะไปกำหนดจัดการทางวินัยกับข้าราชการที่ไม่ดีแค่หยิบมือเดียวแค่นั้นอ่ะ อ่า คุณออกกฎหมายมาจำกัดที่ประชาชนซะงั้น อ๋อ ถูกป่ะแล้วก็กลายเป็นอะไรอ่ะธรรมเนียมกฎหมายธรรมเนียมที่มันสืบต่อกันมาแล้วก็ไม่มีใครตั้งคำ ผ ถาม ม ก็เลยว่ามันงงมากฝรั่งมาเจอก็งงพี่ ฝรั่งตกใจอะ ฝรั่งบอกฮะ อะไรวะ ทำไมต้องถ้าเขาจะซื้อตอนไหนก็ได้ป่ะ กฎหมายบางประเทศบอกคุณกลัวแล้วเมาไม่ขับ ผมไปให้แอดวานซ์กว่านั้นเลย มีบางประเทศเมาไม่เสิร์ฟคือมุดอยู่ดีโอ๊ตเปิดร้านกับพี่พลอยมุดพลอยเมาแล้วกฎหมายบอกเลยนะว่าพี่กับโอ๊ตจะต้องห้ามเสิร์ฟต่อ อ๋อใช่ครับใช่ครับ ไม่ เคยเจอครับ ไม่เสิร์ฟ ในสายตาของพี่วิโรจน์กับพักครับรู้สึกว่าอะไรที่อยากเปลี่ยนแปลงให้เร็วที่สุดครับในโครงสร้างของประเทศเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีพรหนึ่งข้อที่จะจัดการในปัญหานี้ได้ค กา รับ รศึกษา โอ้เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าเราเรียนเยอะเกินไป อืม แล้วเราก็การศึกษาเราเป็นระบบคัดเลือก เราไม่ได้เป็นการระบบพัฒนาคนอ่ะ อืม อ่อนแอก็แพ้ไป อืม แล้วเกณฑ์ในการสอบต่างๆ เพื่อป้อนคนเข้ามาเป็นแรงงานเท่านั้น แต่ว่าไม่ได้ทำให้คนหนึ่งคนมันเพิ่มมูลค่าจากคุณค่าที่มีอยู่ในตนอ่ะ อืม จนกลายเป็นคุณค่าที่เขาสามารถหาเลี้ยงชีพได้ถูกป่ะ ครับ พอมันการศึกษามันถูกทำให้เป็นการคัดเลือกคนอ่ะพอมันเป็นคัดเลือกมีคนที่สอบตกถูกป่ะ ครับ กับคนที่สอบผ่านคนที่สอบตกก็ต้องถูกตีตราว่าฉันสอบตกถูกป่ะจริงๆทุกคนมันมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันมีความสนใจที่ไม่เหมือนกันมีความชอบที่ไม่เหมือนกันอ่ะมันไม่มีใครสอบตกถูกป่ะ อืม แต่การศึกษามันแทนที่จะเป็นระบบพัฒนาคนมันกลายเป็น ระบบชี้น มันบอกว่าเอ้ยถ้าคุณเข้าแม่พิมพ์นี้ได้นะ คุณเรียนเก่ง ำ จริงๆแม่มึงสอบเก่งเท่านั้นเอง และที่สำคัญที่สุดคุณสังเกตทำไมถึงเรื่องการศึกษา คุณเราไปคุยถึงปัญหานั้นนู้นดีสิ ทุกวงสาเหตุเกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจากนี้ แล้วสาเหตุของสาเหตุคืออะไร สุดท้ายมันจะจบที่การศึกษาถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราแก้ที่การศึกษาได้ มันก็อาจจะแก้ที่รากของปัญหาได้อีกเยอะเลย แต่ด้วยประเทศไทยค่าอัตราการจ้างครูมันถูกป่ะพี่ เพราะว่าแทนที่เราจะคนเรียนจบด็อกเตอร์เรียนเก่งๆก็ไปทำงานเมืองนอกไปทำงานบริษัทใหญ่ๆทำเอก สมองไหลสมองไหล ไอ้พวกที่ตกงานไม่มีงานทำจบเรียนมีวุฒิปริญญาตรีแม่งเข้ามาเป็นครู รายได้ก็ส่วนหนึ่งครับ แต่จริงๆแล้วปัญหาที่หลอกหลอนครูที่สุดก็คือเรื่องของภาระงาน การสอนที่เยอะ คุณสอนเยอะสอบเยอะ แล้วมันอยู่ภายใต้ของความไม่ไว้วางใจ เราเคยคุยกันเรื่องนี้ว่า เฮ้ยคุณเรียนให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ อ้าวแล้วเวลาเหลือจะปล่อยเด็กกลับบ้านเหรอ ไม่ ที่สิงคโปร์เขาก็ไม่ปล่อยเด็กกลับบ้าน แต่เขาให้พื้นที่เวลากับครูในการคิดกิจกรรมสร้างสรรค์ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็กก็จะดีขึ้นถูกป่ะ ครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง เด็กก็อยากจะมาเรียนด้วย เพื่อนกับเพื่อนก็ดีขึ้นถูกป่ะ ไอเรียนเครียดๆปรากฏว่าไอวิชาที่เครียดๆเด็กกับมี performance ที่ดีขึ้นเพราะคุณโฟกัสได้ถูกป่ะ อืม แต่วิชาช่วงบ่ายนี่หรือวิชาช่วงอีกช่วงนึงนี่คุณเปิดความคิดสร้างสรรค์เลย ความสัมพันธ์ของครูกับเด็กก็ดีขึ้น เด็กกับเด็กก็ดีขึ้น รุ่นพี่รุ่นน้องก็ดีขึ้น คืนเวลากับความไว้วางใจให้กับครู ให้กับนักเรียนเท่านั้นเอง แล้วขยันนักเดี๋ยวโรงเรียนสีขาวโรงเรียนสีเขียวโรงเรียน คุณธรรมโรงเรียน อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้สุดท้ายก็ต้องถ่ายรูปติดบอร์ดโรงเรียนแทบทุกสีแล้วนะตอนนี้เขาเลยบอกนะว่าเนี่ยคุณระวังเรื่องกัญชามจะกลายเป็นโรงเรียนสีเขียวเยี่ยวสีม่วง โรงเรียนสีขาวยังชอบโอ้มีเรื่องอยากคุยกับพี่วิโรจน์อีกเยอะเลยครับสนุกมาก ไม่ เลย รู้มากค่ะ ผมอยากคุยอีกเยอะอีกเลยอยากคุยเรื่องการเมืองอะ แต่ว่าประชาธิปไตยมันคือมันบอบช้ำอย่างนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการได้หมดคือคุณคือมีจิตใจเป็นเผด็จการมีอาจารย์ท่านหนึ่งชื่อไม่ได้แล้วกันแต่แกบอกเลยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการทุกอย่างเฮ้ยคุณอ้างประชาธิปไตยจริงๆคุณเนี่ยรักในเผด็จการเพียงแต่ว่าคุณแค่เป็นเผด็จการที่เกลียดเผด็จการอีกคนหนึ่งเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยคุณต้องทำใจว่าประชาธิปไตยมันก็ต้องเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขสิ่งที่คุณอยากได้ถ้ามันไม่ตรงกับคนอื่นเลยสิ่งนั้นคุณอาจจะไม่ได้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเสียงส่วนใหญ่ที่มีเอมพัตตีกับเสียงส่วนน้อยก็จะพยายามจะคิดหาวิธีในการชดเชย หรือทดแทนบางอย่างให้กับคุณเนาะไม่งั้นเดี๋ยวคุณก็เกิดความคับแค้นแม่งกูเป็นแค่เสียงส่วนน้อยอะไรอย่างเงี้ยประชาธิปไตยที่ดีมันก็เสียงส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าละเลยเสียงส่วนน้อยเนาะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณ ะ มากครับพี่วิโรจน์สนุกมากครับ สนุกมากเลยครับพี่วิโรจน์สวัสดีครับ